ก๊อกมันถึงนี่เลยอ่ะโอ้เนี่ยเขามีรอบของผมจริงนะไหนกูอะไรถ้าจะโดนให้ผมเลยนะจังหวะสุดท้ายด้วยไม่ได้เฮ้ยยิงก็มาใช้เก่งซ้ายเก่งซ้ายผมไม่ติดเลย